สิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเลยในโลกนี้หามีสิ่งที่สมบูรณ์แบบไม่คนทั่วไปมักจะบูชาและแสวงหาความสมบูรณ์แบบแต่ว่าความสมบูรณ์แบบน่ะมันมีความหมายอะไรอย่างนั้นเหรอฉันละเกตความสมบูรณ์แบบนักเชียวถ้ามีสิ่งใดที่สมบูรณ์แบบมันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วสิมันจะทำให้ไม่มีช่องว่างให้สร้างสรรค์ไม่มีจินตนาการไม่มีการหาความรู้ใส่ตัวแกคงเข้าใจสินะ